เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับหนุ่มๆ Proxy ทั้ง6คนนั่นเองค่ะผมเคยใครที่ไหนแบบไม่เคยหวั่นไหวผมอินดี้ไม่มีใครใจไม่มีเจ้าของเธอที่เดียวเธอที่เดียวก็ไม่เกิดอาการสักช็อตเธอคนเดียวเธอคนเดียวที่มาทำให้ผมนอนสุดใจ Crazy love ครับ Crazy love แล้วก็ปังมองกี่ครั้งใจจะรักเลยแค่มองตาก็รักนี่มันเป็นไปได้ไงจางยิ่งหยุดยังคงเป็นยิ่งใหญ่คลางสมาธิหายตัวเธอเลยใจคลางปังพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับครับผมถึงงานเลยครับสุด พูดมากันพร้อมหน้าพร้อมตาครบเลยสมาชิกวันนี้ ๆครับ มีอะไรจะมาเล่าที่ฟังบ้างวันนี้ วิกเตอร์มาว่าไงครับ ก็อยากแต่งเพลงครับ เฮ้ย อยากแต่งเพลง ใช่อยากจะให้คุยช่วย อยากแต่งเพลงเกี่ยวกับอะไรครับ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวปีนี้ครับเราจะครบรอบ3ปีระหว่างแบบว่าพวกเรากับยูเซอร์เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำของขวัญแบบสุดพิเศษให้เขาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเหมือนที่ผ่านมาทั้งพวกเราเองก็มีความรู้สึกว่าเราก็เดบิวต์มาพอประมาณนึงแล้วอยากจะมีแบบเพลงที่แบบเป็นแทนคำขอบคุณให้เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ Proxy คือเด็กหนุ่ม6คนครับผมที่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็มีความอิงเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์และยูเซอร์ครับก็คือเราเป็นตัวกลางส่งความรักแล้วก็ความสุขให้กับยูเซอร์แล้วก็ผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นโอนเนอร์ของพวกเราครับ ถ้าให้นิยามคำว่า proxy น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตก่อนในวัยหัวเรียวหัวต่อครับน่าจะเป็นโอกาสที่กรได้มามีความรับผิดชอบแล้วก็ได้เติบโตขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น challenge ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆที่คนจะต้องเจอเหมือนกันครับ Proxy สำหรับผมก็เป็นโอกาสให้ผมได้ทำงานตั้งแต่เด็กได้พบเจอคนมากมาย แล้วก็เปิดโอกาสให้ได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กก็คือการเป็นศิลปินครับสำหรับวันนี้นะครับ Proxy คือครอบครัวครับผมเพราะว่าเหมือนมันไม่ใช่แค่เพื่อนที่เรามีความฝันเดียวกันแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแล้วใช้ชีวิตด้วยกันครับแต่เป็นคนที่คอยช่วยเหลือกันแล้วก็ซัพพอร์ตกันตลอดแล้วรู้สึกว่า Proxy เป็นครอบครัวครับสำหรับ3 ปีที่ผ่านมาก็คือเป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งเพื่อนเป็นคนสำคัญในชีวิตครับผมในตอนนี้เพราะว่าพวกเราต่างแบบว่ามีกันและกันมาตลอดครับในระยะเวลาที่3 ปีที่ผ่านมาแล้วพวกเราก็เหมือนอยู่ด้วยกันมานานครับผมคือต่างคนต่างรู้ใจซึ่งกันและกันครับในหลายๆอย่าง proxy สำหรับคุณที่คุณจะนิยามสั้นๆให้ก็คือคำนึงคือครอบครัวอีกคำนึงคือสีสันคือคุณเห็น proxy เป็นครอบครัวของคุณนี่แหละครับเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ให้การเรียนรู้แล้วก็เหมือนแบบพวกเราใช้ชีวิตกันเป็นครอบครัวจริงๆครับ proxy เนี่ยเราเป็นพี่เป็นน้องกันแท้ๆกันเลยรู้สึกว่านะเราแบบมีอะไรก็เตือนกันตลอดที่ให้สีสันอีกอันนึงเพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ใครหลายๆคนอาจจะคิดถึงเป็นสิ่งแรกเลยก็คือสีสันนะครับผมใช่พี่อยากจะถามทุกคนว่าพอดีเดี๋ยวเราจะครบรอบ3 ปีแล้วที่แบบว่าเป็นยูเซอร์ของพวกเรากับ Proxy เนี่ยอยากจะรู้ว่าแต่ละคนอ่ะอยากจะมีแบบไอเดียให้ของขวัญในยูเซอร์ไหมในการครบรอบ3 ปีของรอบนี้ ของขวัญแบบไหนอ่ะแบบอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่ามันให้ทุกคนแบบได้ครบทุกคนจริงแล้วทุกคนรู้สึกว่าได้รับสิ่งนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อะไรทองใช่เพราะว่าทองกำลังขึ้นเลยครับก่อนคือแจกทองอะไรผมไม่รู้แจกเพชรอันนี้คือตัวอย่างความไปเรื่อย ที่ก่อนพูดก็ตลกดีครับก็รั่วๆดีบาทละ 50,000ถ้ายูเซอร์มีไม่หรือว่าเราไม่หรือเราส่งรหัสใต้ฝาเมิร์ชเฮ้ยดีนะธุรกิจแล้วเหรอไม่ใช่เราต้องให้ฟรีด้วยใจไม่ได้ให้ด้วยธุรกิจให้ผมรู้แล้วบัสกิ้งไงหมายถึงว่าทำโพลแบบจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกมามันฟังดูยากนะแต่ตรงนี้อยากให้มีสักครั้งหนึ่งที่แบบว่าได้ไปเจอ
ยูเซอร์ทั่วประเทศไทยเลยครับไม่ว่าจะจังหวัดไหนที่มียูเซอร์เนี่ยเราก็อยากจะไปเจอเขาไปพบปะไปแสดงให้เขาดูอะไรเงี้ย ซึ่ง busking เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ผมชอบนะเพราะรู้สึกว่าเราจะได้ไปเยี่ยมยูเซอร์ทุกๆที่จริงๆแต่ว่ามันต้องใช้เวลา แต่ว่าถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะไปจังหวัดอื่นๆให้ได้มากที่สุดครับผมวิกเตอร์มีไอเดียอะไรบ้าง ผมรู้สึกว่าสิ่งของก็เป็น symbolize การฉลองของเราหรือการที่เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมา3 ปีอะไรเงี้ยครับ จากเมอร์ชมันก็ดีนะ แต่ว่าแบบทุกคนที่อยากได้อาจจะไม่ได้มันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันจะไม่พอสำหรับแบบถึงว่าทุกคนไงคือเราอยากขอบคุณทุกคนที่เราแบบอยากให้ ใช่แล้วคนเรา ไม่ ทำ ทั่ว ให้ ถึง เขาดี อาจจะไม่ทั่วถึง อะไรที่แบบอาจจะเป็นชิ้นเดียวก็ได้แล้วทำให้รู้สึกว่าทุกคนแบบได้รับสิ่งนี้เหมือน ก็ กัน ต้องเป็นผลงานของเราเลยเพลงไงว่า ทำเพลงก็ดีนะ ว่าเพลงน่าจะดีนะที่เราทำเพลงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่สื่อสารผ่านยูเซอร์ได้ตรงแล้วก็แบบถึงมากที่สุด ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรดีที่สุดแล้วเราทำอะไรอยู่แล้วก็คือการจ้างเพลงอะไรครับแล้วก็แต่งเพลงอะไรครับ ที่ผ่านมาครับเรามีแต่เพลงซิงเกิลที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงของพวกเราเนี่ยผ่านทุกๆคนมาตลอดแต่ว่าเรายังไม่เคยมีบทเพลงอะไรเลยที่ต้องการจะบอกว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นพลังงานดีๆที่ทำให้พวกเราพ็อกซี่แบบว่าเติบโตได้ดีทุกวันนี้อะไรเงี้ย ก็ยังไม่เคยมีเพลงที่แบบว่าขอบคุณแฟนคลับพวกเราโดยตรงเพราะว่านี่ก็จะเข้าปีที่3นะครับผมแล้วสุดท้ายพวกเราเลยแบบว่าทำเพลงให้ดีกว่าเพราะว่าเพลงเนี่ยทุกคนสามารถเข้าถึงมันได้หมดเลยครับ ปีที่ผ่านมาแฟนมิตเราไม่เคยได้แบบทำของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันให้ยูเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกที่จะทำเป็นเพลงมอบให้กับยูเซอร์ครับรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ของ Proxy ด้วยเพราะว่า Proxy เนี่ยไม่เคยทำเพลงกันเองด้วยครับแบบอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วก็เราจะใช้ใจของพวกเราทั้ง6ดวงเนี้ยตั้งใจทำขึ้นมาให้ยูเซอร์จริงๆครับผม ก็ตั้งใจครับอยากจะมอบบทเพลงนี้ให้เป็นแทนคำขอบคุณจากพวกเรา Proxy ทั้ง6คนครับ เจ๋งมากยูเซอร์ต้องดีใจมากๆแน่เลยพี่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากและง่ายเนาะแต่ถ้าพวกเราตั้งใจทำน่าจะได้เอางี้ดีกว่าพี่ให้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราไปคิดดู brainstorm ดูดีไหมว่ามันจะให้เป็นแบบไหนเพราะว่าอยากจะให้มาจากพวกเราเนี่ยพร้อมไหมพร้อมครับพร้อมแล้วครับพร้อมครับโอเคนะ สวัสดีครับผมกันพ็อกซี่ครับ ผ่านวันไปเป็นเดือนเป็นปี ตรงนี้ก็ไม่มีใคร อาจจะมีบางคนที่เข้ามา จริงๆก่อนเข้ารายการ Brother ต้องพูดว่าผมเริ่มต้นจากร้องเพลงเลยครับสมัยที่ยังเด็กๆจะมีประกวดร้านอาหารลองไปประกวดดูแต่ว่าไม่เข้ารอบครับตกรอบแต่พี่สาวเข้ารอบรู้สึกว่าเราโตมากับเสียงเพลงแล้วก็พี่สาวเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจในการอยากจะเป็นศิลปินคนแรกเพราะว่าเราเริ่มต้นจากพี่สาวเป็นคนเข้าวงการแบบเรียนร้องเพลงทำนู่นทำนี่ก่อนเราเป็นแค่เด็กคนนึงที่ตามผู้ปกครองไปแล้วก็เริ่มซึมซับความชอบเรื่องร้องเพลงขึ้นมาตามพี่สาวครับ เธออยู่ไหนฉันก็พร้อมจะไปใจมันหวังจะได้เจอเธอต่อให้ดำลงมาหาสมุทรก็พร้อมเผชิญต่อให้ลึกและไกลแค่ไหน ทีนี้คุณแม่ก็ส่งเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็มีโอกาสได้เรียนเต้นได้ลองแบบว่ารับบทบาทเล่นละครเป็นเอ็กซ์ตร้าดูครับตั้งแต่เด็กเลยเดินผ่านกล้องตอนนั้นได้500ครับ500ซึ่งจริงๆยุคนั้น500ก็คิดว่าเยอะมากๆนะครับเราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีครับจริงๆได้เป็นเอ็กซ์ตร้าทั้งในละครด้วยแล้วก็ในโฆษณาด้วยแบบบทที่ไม่มีบทพูดบ้างแล้วก็มีบทพูดบ้างขยับมาเรื่อยๆจนเป็นเอ็กซ์ตร้าเมนแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆได้เป็นศิลปินกลุ่มก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ได้เป็นนักแสดงสำหรับเราแคสโฆษณาเยอะมากน่าจะถ้านับจนมาถึงตอนนี้น่าจะเป็นพันๆครั้งด้วยซ้ำนะแต่ว่าครั้งที่เราได้แบบเล่นจริงๆอ่ะโดยที่แบบเรารู้สึกว่าเราเป็นเอ็กซ์ตร้าเมนจริงๆมีแค่ประมาณ 2-3 ครั้งเองอะไรเงี้ยครับห่างกันเยอะแต่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เตือนใจหรือว่าให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าครั้งที่เท่าไหร่มันถึงจะเป็นโอกาสของเราแต่ว่าถ้าเรายังไม่ยอมแพ้แล้วก็ทำไปเรื่อยผมเชื่อว่าโอกาสนั้นจะมาถึงแน่นอนครับ สวัสดีครับผมกันรัชนนท์ครับผมอายุ23ครับ กัน23เลยอายุเกือบเท่าคุณตอนนี้ สวัสดีครับผมคิมปนทรเจรศาสตร์ครับผมคิม Proxy ครับ รู้ไหมเวลาที่เราได้สบตากันทำให้ฉันคิดอะไรเธอคือความสวยงามในใจรู้ไหมว่าเธอน่ะเป็นดึงช่วงทำนอง ต ที่ อน ฉัน เด็กๆถามว่าชอบร้องเพลงไหมชอบร้องเพลงมากระดับหนึ่งครับผมแบบจะร้องบ่อยมากในห้องน้ำจำได้ว่าแม่เคยชอบแอบอัดเราตอนร้องเพลงไว้เราจะแบบไม่ชอบเลยตอนนั้นร้องเพลงในห้องน้ำเสียงดังไงครับเคยแม้กระทั่งตอนนั้นโรงเรียนเนี่ยจากชายล้วนใช่ไหมครับเปิดเป็นสหทีเนี้ยทั้งระดับเนี่ยมีผู้หญิงมาแค่2คนครับผมโห2คนนี้คือเนื้อหอมมากคือเหมือนกับเด็กผู้ชายทั้งโรงเรียนนี่แบบ
ไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อนในชีวิตนี้คือเป็นเป้าหมายเนี่ยของผู้ชายทุกคนในโรงเรียนนี้ที่อยากจะได้จีบสาวซึ่งคิมเองตอนนั้นก็เขาเรียกว่ามีฝันกับเขาบ้างเบาๆว่าอยากจะจีบสาว2คนนี้แล้วโอกาสมาแล้วครับจังหวะเราได้นั่งข้างหลังเขาพอดีสิ่งที่เราทำวันนั้นยังอายถึงทุกวันนี้เลยครับก็คือวันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมอะร้องเพลงจีบเขาแค่เธอกระโดดขึ้นข้างหลังแล้ววิ่งไปกับฉันนี่ไม่ใช่ความฝันให้เธอมั่นใจอย่ากลัวที่จะล้มแค่เธอจับฉันไว้และไม่มีใครรู้ว่าเธอข้างหน้าเป็นไงตอนนั้นร้องเพลงจีบติดไหมไม่ติดครับผมอย่าเรียกว่าจีบติดเลยครับเรียกว่าห่างไกลเยอะรายเรีแอคชั่นที่ได้กลับมาคืออีหยังวะฮะคือร้องไม่ทำไมตอนนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมแล้วหลังจากนั้นมาผมก็แบบเริ่มไม่มั่นใจในเสียงตัวเองครับเพราะว่าเพื่อนในห้องก็จะชอบแบบเฮ้ยล้อเลียนแบบทำเสียงใหญ่ล้อเลียนเราอะไรครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าขาดความมั่นใจตรงนั้นครับเราเมาเป็นแฟนราเราเป็นแฟนเราไงการมาสมัคร The Battle เนี่ยมันแบบเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แบบหาตัวตนใหม่ๆด้วยแล้วก็เหมือนคือเขาก็ไม่ได้ทำฟรีใช่ไหมตอนนั้นเป็นเทรนก็แบบเหมือนได้เงินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปลองทำดูแล้วกันอย่างน้อยเราก็ไม่เสียหายครับสวัสดีครับชื่อปณฑรจิตรศาสตร์นะครับชื่อเล่นชื่อคิมครับอะไรกันพี่คิมอายุเท่านี้เลยอายุน้อยกว่ากูนี่ใช่เหรอตอนนั้น21จริงปะเนี่ยอายุเท่าพี่คิมแล้วคุณ22หรือ23คิมสวัสดีครับโชกุนปวริศศรีชัยชนะครับโชกุนพ็อกซี่ครับเธอชอบฉันก็แค่บอกจริงๆไอ้วงการในการที่จะเป็นศิลปินไม่มีอยู่ในหัวเลยแต่แรกครับ0%เลย แววตาคำนั้นของเธอฉันพอมาวันหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มครับแบบจู่ๆเขามาเฉลยว่ามึงวันนี้กูต้องลาออกแล้วนะคุณแบบเฮ้ยอะไรงงโผล่มาอีกทีนึงคือมาบอกว่าแบบไปออดิชั่นติดศิลปินค่ายหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปนัดไปกินข้าวบ้านมันกันแล้วก็เลี้ยงส่งมันอะไรเงี้ยทุกคนร้องไห้หมดเลยคุณรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ประหลาดมากเพราะไม่คิดว่าในชีวิตจะเจออะไรแบบนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าโมเมนต์นี้มันแบบทัดใจจังวะถ้ามันเกิดกับเราบ้างล่ะแบบคิดขำๆนะแบบถ้าวันนึงนะกูลาออกบ้างล่ะ We just talk about love baby เธอชอบฉันก็แค่บอก I'm ready but are you ready เนี่ยเราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังไงเรื่องร้องเพลงกับเต้นเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าแอบทำแล้วก็ชอบทำแบบมาตลอดที่แอบร้องเพลงกับเต้นเพราะว่าไม่ชอบเวลาที่เราแอบร้องเพลงในห้องแล้วตื่นมาวันหนึ่งแม่กับพี่สาวบอกว่าเมื่อวานนี้ดิคุณร้องเพลงนะเพราะมากเลยคุณจะแบบจะหงุดหงิดเล็กๆแล้วก็แบบไม่ชอบให้ชมอันนี้ไม่รู้ทำไมไม่รู้มีใครเป็นไหมแต่ว่าคุณเป็นแบบว่าเรากล้าร้องเพลงกับเต้นให้เพื่อนดูมากกว่าคุณพ่อคุณแม่อีกคือไม่รู้ว่าเป็นศิลปินแล้วเป็นไงแค่รู้สึกว่าความฝันคุณคือคุณชอบร้องเพลงกับเต้นเท่านั้นก่อนตอนแรกแล้วก็ดูแบบศิลปินเคป๊อปมาไงก็แบบอยากเต้นเฉยๆแค่นั้นเลยแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะมาถึงวันนี้นะครับผมสวัสดีครับโชกุนนะครับนายปวริศพิชัยชนะครับอายุ17 ปีครับแต่ทำไมตอนนั้นมันหน้าตาดีนี่เขามีเบบี้นะเฮ้ยโคตรหล่ออ่ะเอาจริงสวัสดีครับกรณ์ วรรณไพโรจน์ครับกรณ์ พ็อกซี่ครับเธอพูดว่าน้องคำว่าน้องตามด้วยชื่อของฉันเธอได้เป่าเค้กและของขวัญหลายปีก่อนฉันอยู่บ้านก่อนว่าก่อนเป็นคนที่คลั่งไคล้กับวัยเด็กตัวเองมากๆเลยครับแบบว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งเพราะว่าก่อนชอบมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้ก่อนเป็นก่อนมากๆในทุกวันนี้ใครมาส่งก่อนครับความฝันตอนเด็กๆก่อนเปลี่ยนไปในทุกๆการเรียนรู้ของชีวิตเลยครับโชคดีที่ก่อนเป็นคนที่เจอคณะที่อยากจะเรียนไว้ก็คือคณะแพทย์ครับตอนนั้นก่อนประมาณสักม.3 เองมั้งครับประมาณเกรด9เกรด10เราไม่ใช่เด็กที่แบบกล้าแสดงออกมากขนาดนั้นนะแต่ตอนเด็กก่อนชอบดูเขาแบบแคสเกมมากๆตั้งแต่แบบยุคแรกๆเลยก็เลยศึกษาวิธีใช้โปรแกรมอัดจอไปซื้อไมค์ตั้งโต๊ะมาแล้วก็ตัดต่อเองตั้งแต่เด็กสร้าง channel YouTube เองตั้งแต่เด็กแล้วก็อัปโหลดมาตั้งแต่เด็กตอนนี้ลบไปหมดแล้วเพราะโดนล้อแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบโชว์ให้เห็นว่าเราอาจจะชอบในด้านหนึ่งการพูดอะไรอย่างนี้เหมือนกันลึกๆสวัสดีครับผมขณะนี้ครับเป็นเวลาเป็นเด็กนักเรียนทั่วไปที่ชอบเล่นดนตรีครับชอบฟังเพลงมีโอกาสได้เรียนกีตาร์ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วครับช่วงนั้นฮิปฮอปมันมามากๆก็เลยทำตามภาษาวัยรุ่นฮิปฮอปก็คือการแต่ว่าโหลดบีทฟรีมาจาก YouTube แล้วก็มาแรปกันเองตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอกแต่แรปไปแรปมาเฮ้ยเราตอนเด็กเราเคยแคสเกมอยู่แล้วใช่ไหมเราก็มีความรู้เรื่องการแบบ
มีการตัดต่อมีการนู่นนี่นั่นอยู่แล้วเราก็เลยทำเพลงเป็นฟิลมิกซ์เทปลง YouTube ครับผมคือไม่น่าเชื่อว่าทำหลายเพลงมากๆก่อนที่จะเดบิวต์อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเรียกว่ามีความชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับกับการที่แบบได้สร้างสรรค์อะไรเพราะเราเป็นคนชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้วเนี่ย ฉันจะเป็น someone ของเธอ somedayหรือเธอจะกินไข่ดาวก็ไม่เกี่ยวกับฉันเธอจะกินกะเพราหรือเธอจะกินคะน้าหมูกรอบก็ไม่เกี่ยวกับฉันเป็นไง ชื่อกรวรรณไพโรจน์ครับ ชื่อเล่นก็ชื่อกรครับ ไม่ค่อย โกงไงเฮ้ยเสียงไม่แตกมึงร้องก็ไม่ได้มึงดูของนี้ยิ่งกว่าเด็กเลย สวัสดีครับผมอองลีนะครับผมชื่อจริงชื่อออสการ์เอเวิร์ดวัตราเศรษฐ์ครับผม แค่ได้รักเธออยู่อย่างนี้ก็ดีแค่ไหนล่ะจะไม่ทดเธอสักอย่างเท่านี้เราต้องหา คือตอนนั้นเนี่ยเทเรียองลีเนี่ยดังมากแล้วคุณพ่อเนี่ยชอบมากชอบอาร์เซนอลมากครับคุณแม่เลยบอกโอ้นี่แหละชื่อนี้เลยสมัยนั้นแบบใครๆก็รู้จักอองลีก็เลยแบบได้มาเป็นอองลีครับสวัสดีครับอองลีนะครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็นการคุณแม่พาถ่ายโฆษณาตั้งแต่เด็กเลยแบบตั้งแต่3-4 ขวบอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พาไปเดินแบบถ่ายเสื้อผ้าแฟชั่นเด็กอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ได้ไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรครับจนอายุประมาณสัก13-14ได้ถ่ายซีรีส์ชื่อว่าประปาจำเป็นครับผมก็ตอนนั้นก็เล่นเป็นแบบเป็นน้องของนางเอกครับผมใช่ครับแล้วก็จะมีอันเนี้ยที่ได้เห็นตั้งแต่เด็กเหมือนกันเพราะว่าเหมือนคุณแม่เนี่ยเปิดเทปของเบรนครับไอดอลเกาหลีอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าแบบเขาเจ๋งในอยู่บนเวทีเขาแบบแสดงเพอร์ฟอร์มร้องเพลงเต้นแบบเท่มากๆเราก็อยากจะเป็นแล้วเราก็ชอบไมเคิลแจ็คสันตั้งแต่เด็กด้วยครับเพราะว่าคุณแม่ก็แบบเป็นติ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมสักวันหนึ่งก็มีความฝันว่าอยากจะแบบมาเป็นศิลปินดูอยากร้องเพลงอยากเต้นอยากอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยแสดงให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เธอรักใครมันอาจจะเป็นลมพายุที่พัดมาทางนี้ทำให้เธอไม่รักกันสักทีอาจจะเป็นที่พาให้ฉันรักกับโชคไม่ดีใครที่ทำให้ฉันเศร้าอย่างนี้ก็รู้ไว้ว่าฉันจะไม่โทษเธออยู่นะ พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยอองเนี่ยไปสนใจในเรื่องของแบบว่าสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเป็นแบบพวกนักค้นพบซากดึกดำบรรพ์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าผมเจอผมก็คงตั้งแบบตามชื่อตัวเองแล้วก็ลงท้ายด้วยชื่อจังหวัดอะไรเงี้ยสมมติแล้วที่ขอนแก่นนะผมก็จะตั้งแบบอองลีสยามขอนแก่นเอเซส มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ก็น่าจะเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ สวัสดีครับผมชื่อออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัฒราเศรษฐ์นะครับชื่อเล่นชื่ออองลีครับผม เบามากแต่ก่อน เขาเปิดเสียงเขา พูดเบาค่ะ การแสดงการร้องเพลงการเต้นหรือการวางตัวที่ดีครับ การแสดงโอ้ขนลุกว่ะเมื่อกี้อยากเป็นเดทพูลเลยเมื่อกี้กับไม่ยิงอะไรนะเฮ้ยรู้จักไม่กี่ว่า สวัสดีครับ ผมวิกเตอร์พ็อกซี่ครับ จะไม่รู้ว่าใครที่ฉันชอบมานานจะไม่รู้ว่าใครที่ฉันอยากจะเข้าไปกอดก็อยากจะบอกให้เธอฟังชัดๆ สมัยก่อนตอนเด็กๆเลยก็ไม่รู้ว่าชอบอะไรแต่ว่ารู้อย่างเดียวก็คือผมวาดรูปเก่งเพราะว่าคนรอบข้างชอบชมผมว่าเอ้ยวาดรูปได้วาดรูปเก่งอะไรอย่างนี้ก็ก่อนที่จะมาสมัครบัตเตอร์ก็ไม่ได้ออดิชั่นมาก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงการเลยด้วยซ้ำไปก็จะเป็นแบบเด็กกับขี้อายเด็กติ่มๆอยู่หลังห้องแต่ว่าผมก็เพิ่งมาสังเกตตัวเองเหมือนสมัยก่อนผมจะชอบขึ้นบนเวทีเปล่าๆในห้างเนี่ยเหมือนถ้าแบบเดินอยู่แล้วมันจะมีอีเวนต์แล้วก็จะมีเวทีเล็กๆอะไรเนี่ยผมจะชอบแบบมองเวทีแล้วก็จินตนาการตัวเองอยู่บนเวทีแล้วแบบเต้นอะไรเงี้ยครับบางครั้งก็ชอบแบบแอบขึ้นไปเต้นอะไรถ้าแบบไม่มีคนเยอะอะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ถ้าเธอก็ไปไม่เป็นพยายามทุกครั้งที่จะแสดง
นั้นเหมือนเคป๊อปกำลังดังๆครับพี่เลี้ยงก็เหมือนชอบฟังเพลงเกาหลีชอบฟัง VIX แบบเปิดทั้งวันเลยแล้วเหมือนแบบตอนนั้นพี่เลี้ยงผมก็บอกว่าเนี่ยมันมีวงหนึ่งที่มีคนไทยอยู่ด้วยนะผมก็เลยเสิร์ชดูเสิร์ชไปแล้วเจอ GOT7 เจอพี่แบมแบมแล้วก็รู้สึกว่าพี่แบมแบมโคตรเจ๋งเลยที่แบบไปเกาหลีได้แล้วก็เหมือนแบบเก่งมากๆที่เหมือนแบบเดบิวต์ได้แล้วก็แบบเป็นศิลปินที่แบบโคตรเท่เลยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่เขาทำได้แล้วแบบเจ๋งมากๆดีมากๆเราก็ต้องทำได้วิกเตอร์วรเมธมันเต้นเก่งเนาะสิ่งที่ผมร้องไปเมื่อกี้นี้ครูไม่ค่อยได้ชมหรอกครูไม่ค่อยได้ชมหรอกเดี๋ยวแต่ผมก็มันตรงไงเก่งก็ได้ตรงแล้วเป็นไงบ้างพวกเราไอเดียเป็นไงกันบ้างครับ คุณคิดไม่ออกเลยครับผ่านไป1 อาทิตย์นะครับผมก็ไอเดียที่ไปคิดมาคือจริงๆคุณยอมรับเลยว่าคุณเองอ่ะแบบ no idea มากๆเลยนะตอน1 อาทิตย์นั้นอ่ะคือแบบว่าคิดไม่ออกครับยังไม่ได้แบบไปคิดหรือเปล่าหรือว่ายังชิวๆอยู่ผมก็ยังคิดออกนิดเดียวก็เลยแบบว่าไม่มั่นใจในไอเดียตัวเองมันเป็นครั้งแรกจริงๆที่ตัวคุณเองนะไม่ได้หมายถึงเพื่อนๆนะตัวคุณเองอ่ะแบบว่าได้ลองทำเพลงแล้วก็ได้ลองแบบว่าแต่งเพลงเขียนเพลงเองเนี่ยมันคิดได้แค่ว่าคงอาจจะเป็นเพลงช้าแหละแบบว่ายังไม่มีเนื้อมีแค่แบบไอเดียเล็กๆเองอ่ะคิมเป็นไงบ้างก็จริงๆแล้วสำหรับคิมนะครับคิมก็เสนอในเรื่องของรูปแบบเพลงมากกว่าเป็นฟอร์มว่าเราอยากได้เพลงที่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ขอบคุณแต่ว่าไม่ได้แบบเจาะจงเฉพาะกลุ่มมากจนเกินไปครับคือคิมชอบเพลงสนุกโดยเฉพาะแบบเร็วก็ได้นะสนุกสนานแล้วก็จริงๆแล้วเนื้อหาไม่ได้อยากให้เป็นร็อกที่แบบเป็นแบบว่าเหมือนเราบอกกับแฟนคลับตรงๆแต่ว่ามันเป็นอยากให้เป็นเพลงที่คนทั่วไปฟังเราก็รู้สึกว่าเป็นเพลงหมายถึงว่าเป็นเพลงฟังสำหรับเขาที่เป็นเพลงรักชาติและเพลงอย่างไอเดียนี้นะครับก็คืออยากจะฟีลแบบว่าขอบคุณแล้วกันครับที่แบบว่ายูเซอร์มีตัวตนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวอยากได้มีเดียมครับไม่ใช่สเต็กอยากได้เพลงที่เหมือนสื่อถึงความขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเอานี้ไม่ได้หวังว่าจะให้เพลงนี้แมสในวงกว้างคือเราอยากให้แฟนคลับโดยตรงเลยจริงๆก่อนว่า challenge มากๆของเพลงนี้ก็คือเราไม่เคยแบบทำเพลงร่วมกัน6 คนมาก่อนครับคือทุกคนไอเดียทุกคนมันไม่มีถูกไม่มีผิดเพราะว่ามันเอามารวมกันได้แต่ของพี่เป็นเร็วของพี่ก็เป็นช้ารวมกันนี้ก็เป็นมีเดียมแต่ก่อนคิดว่าแต่เรื่องของเทมโปเนี่ยก่อนว่าเพลงที่มันเขาเรียกอะไรซึ้งที่สุดอะแบบเข้าใจถึงความหมายมากที่สุดของเนื้อให้คนโฟกัสเนื้อเพลงมากที่สุดคือเพลงช้าแล้วก็ไม่อยากให้มันแบบใช้คำเนื้อหาตรงๆขนาดนั้นผมก็ชอบอะไรที่มันเปรียบเปรยเยอะๆสุดท้ายสิ่งที่มันเจ๋งมากที่สุดก็คือเรามาซัดกันหน้างานเลยอะไรเงี้ยครับคือก่อนว่าคอหลักอะเราทำให้ยูเซอร์ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักหรือความ appreciate ใครบางคนหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันสามารถวิเลกับทุกคนได้ฉะนั้นเราไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เพลงที่เนื้อหาแบบขอบคุณแฟนคลับแต่มันคือเพลงเนื้อหาที่เราแบบอยู่มีทุกวันนี้อยู่เพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยได้แบบช้าเปียโนหลับๆแต่ละคนก็มีไอเดียของแต่ละคนต่างๆกันไปนะครับแต่ว่าผมจะรู้สึกว่าผมน่าจะเห็นด้วยกับพี่กันมากสุดครับเหมือนแบบพี่กันก็มี reference หนึ่งที่เหมือนแบบส่งมาในกลุ่มไลน์อะไรเงี้ยครับของผมก็เห็นด้วยครับจริงๆเป็นเพลงแบบที่ไม่ใช่เป็นเพลงแบบช้าๆกลางๆก็ได้แล้วก็ไม่ต้องแบบนิ่งๆเฉพาะเจาะจงมากแต่ผมรู้สึกว่าพอเขาได้ฟังเขาจะรู้ได้เองว่าเราหมายถึงเขาอะไรเงี้ยจริงๆเหมือนจำได้ว่าตอนเราคุยตอนแรกเราคุยกันเรื่องคอนเซปต์ครับผมว่าเหมือนแบบอยากได้เพลงประมาณไหนอยากได้เพลงแบบเพลงประมาณช้าๆไม่เร็วเกินไปแล้วก็อยากได้เอลิเมนต์ดนตรีต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนพี่เอก็บอกว่าเหมือนกับแบบเป็นพื้นฐานแรกในการที่จะเริ่มทำเพลงอะไรเงี้ยมากกว่าจริงๆเรื่องที่ฟังมันก็ไม่ได้แย่นะส่วนโอเคทุกคนมองว่าอยากจะให้มันเป็นเพลงของรู้โดยที่มันเป็นตรงตัวใช่ป่ะแต่เหมือนว่าเราไปอยู่ด้วยกันมาที่หนึ่งเรามองว่าตอนนี้มันกับมันมีแต่คอนเซ็ปต์อะมันจับต้องอะไรไม่ได้เลยคืออย่างที่พูดครับมันคือทั้งหมดมันคือแบบเหมือนเป็นภาพรวมซึ่งพวกเราทำอย่างนี้กันมาตลอดครับผมก็คือแบบเราส่ง objective ไปว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายแล้วโปรดิวเซอร์จะไปแบบwork out อีกทีนึงอะไรใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้คือเพราะต้องทำเองทั้งหมดเนี่ยความยากมันมากกว่านั้นมากๆเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันทั้ง6คนเลยครับไม่ได้แบบมีคนขึ้นโครงดนตรีมาให้ก่อนไม่ได้มีคนแบบเริ่มเนื้อมาให้กลายเป็นว่าไม่มีเมโลดี้มาให้เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบรอบนี้เราต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกทำโปรเซสแบบนี้เป็นครั้งแรกก็
เป็นอะไรที่ใหม่ 1 อาทิตย์มันแบบเวลามันก็น่าจะพอมีอะไรมากกว่าจังหวะเพลงอยู่แต่มันก็ได้แค่จังหวะเพลงเงี้ยเขาก็เลยให้เวลาเพิ่มมาอีก1 อาทิตย์ครับผมให้แบบคิดเพิ่มใช่ครับ เอางี้นะพี่ว่าน่าจะต้องทำแคมป์ที่แบบเป็นซองแคมป์เพื่อทุกคนอยู่ด้วยกันอีกที่หนึ่งแล้วเราจะได้มานั่งทำสิ่งที่ออกมาจากใจเราจริงๆแล้วทำแบบสเต็ป by สเต็ปเราเชื่อว่ายูเซอร์ไม่ได้ต้องการฟังเพลงที่ดีที่สุดเลยยูเซอร์ต้องการฟังเพลงที่ใช่ที่สุดถูกปะ ช่วงก่อนเดบิวต์ก็รู้สึกว่าทุกคนท้อกันหมดเลยครับ ช่วงที่พอเรากำลังเตรียมเพลงปุ๊บฟังเพลงแรกปุ๊บหลังจากวันนั้นถัดมาปุ๊บ โควิดมันแบบมันหนักมากแบบมันเหมือนมันกลับมาหนัก ต้องแบบนี่แหละย้ายวันเดบิวต์ไปแบบอีกปีครึ่งเลยอะไรครับแล้วก็ตอนนั้นก็แบบก็น่าจะเหมือนทุกคนก็แบบเบื่อ เราไม่ได้เดบิวต์สักทีเราก็ซ้อมเพลงเดี่ยววนเป็นลูปไปแบบ แบบวันๆก็คือไม่มีอะไรครับมีแต่ซ้อมอย่างเดียวครับผมซ้อมครับ ซ้อมเยอะมากๆในแบบที่เราไม่รู้ว่าเราซ้อมไปทำไมเนอะครับ ทำให้เราแบบไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ที่เราทำไปมันรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ามันแบบมันแน่นอนหรือเปล่า อองลีมีช่วงที่ซ้อมเสร็จปุ๊บกลับเลยแบบหายไปเลย เราก็พยายามผู้ชมน้องทุกๆวันแล้วก็ค่อยซัพพอร์ตกันหลังจากซ้อมแล้วเสร็จเราก็พยายามแบบนั่งกอดเข่าคุยกันครับ ผมว่าสิ่งที่ผมทำได้ที่ช่วยเขามากที่สุดก็คือเต้นกับเขาครับ คือผมยอมรับว่าผมเป็นหนักมาก แล้วถ้าสมมติคนที่มันแบบไม่รักกันจริงๆหรือว่ามันไม่สนิทกันจริงๆมันจะไม่สามารถแบบมาแชร์ความรู้สึกนี้กันได้อะไรเงี้ยหรือว่าพากลับมาได้ แล้วพ็อกซี่ทำได้อะไรเงี้ย ก็ต้องดีใจกับทุกๆคนแล้วก็อองลีที่เราก็ยังเข้มแข็งผ่านวันที่แบบยากๆมาได้แล้วก็ยังสู้ต่อไปจนถึงทุกวันนี้ ผมว่ามันเป็นแรงใจของพวกเรา6 คนล้วนๆเลยครับที่แบกกันและกันไว้ครับ ขอบคุณที่แบบมี5คนนี้ที่เป็น5คนนี้ใช่เราต้องเป็น5คนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยสุดยอดมากครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดีกว่า ครับ ว่าจะมี2 อันเว้ยเรารู้จักแมนแนทนะ วิธีที่ 3เนี่ยจะเป็นกิจกรรมซองแคมป์นะครับซึ่งผมไม่เคยทำซองแคมป์มาก่อน ดีใจมากๆที่มีซองแคมป์ครับเพราะว่าเคยคิดจะทำกับ Proxy มานานแล้วหมายถึงว่าแบบอยากจะรวมหัวกันแบบช่วยกันลองแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งไหมเผื่อว่าเพลงหน้าเราจะไม่ต้องรอโปรดิวเซอร์หรืออะไรเงี้ยครับ ก็อยากทำด้วยกัน 6 คนแล้วก็กับใครที่เหมือนแบบเชี่ยวชาญเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับมาช่วยกันสร้างเพลงด้วยกันก็เป็นแบบคุกกิ้งเซสชั่นอะไรเงี้ยครับ คืออันนี้มันจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นคอนเฟิร์มสิ่งที่เราเป็นแรกก่อนจะไปที่เพลงของเรา คือเพลงนี้เนื่องจากว่ามันต้องการความจริงใจครับซินเซียคือมันต้องการทั้งหมดต้องการมาจากใจพวกเราจริงๆเพราะฉะนั้น เปิดคลาสขึ้นมาเป็นคลาสแบบเล็กๆน่ารักเป็นฟีลแบบว่าเขาให้แบบโพสต์อิทของแต่ละคนมาเป็นสีประจำตัววงแล้วก็เหมือนกับให้เราแบบเรียนรู้จักตัวเองคำว่า proxy ก่อนว่าใน6 คนนี้เรามีมุมมองต่อคำว่า proxy ในแต่ละเรื่องในแต่ละหัวข้ออะไรบ้าง จริงๆมันง่ายมากมันมีการเขียน post it ทีละคำเช่นเห็น Proxy แล้วนึกถึงอะไรสีที่นึกถึงคือสีอะไร เวลาฤดูกาลสีแอนิมอลไม่ใช่เขียนว่าอะไรควายหรอ เครื่องดนตรีเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ยานพาหนะ เราอยากเขียนไหมครับ ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่ามันก็หนุกดีเพราะเหมือนแบบเขียนตามคำบอกตอนนั้นอ่ะ มันได้ใช้จิตใต้สำนึกแบบเขียนออกมาแบบที่ไม่ต้องใช้สมองคิด ซึ่งทุกคำถามเนี่ยเวลาตอบก็คือให้ตอบตามสัญชาตญาณตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ออกมาจากที่เราตอบเนี่ยจะออกมาจากใจ รู้สึกว่ามันแบบมันธรรมชาติแล้วมันออร์แกนิกมากๆครับ พอรู้สาเหตุที่พี่เอให้ทำนะครับรู้สึกว่ามันแบบมันเวิร์กมากเพราะมันเป็นการดูไอเดียของเรา Proxy ทั้ง 6 คนแล้วก็บอกเลยว่ามันจะกระจายกันเยอะมาก แต่ว่ามันจะมีอยู่บาง question ที่แบบว่าคำตอบอะมันอันเดียวกันเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เห็นมุมมองของเพื่อนๆที่ต่างกันด้วยแล้วก็เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ย ของคุณอยากได้เลข6เฉยๆครับ6 คน ของฟันแค่รู้สึกว่า Proxy คือต้องตื่นมาเจอกันตอนเช้า ที่ตรงมีอันนึงครับตอนแรกเขาถามว่าถ้านึกถึง proxy เนี่ยนึกถึงอากาศแบบไหน คือจะมี4 คนอ่ะเขาตอบว่าอากาศร้อนซัมเมอร์เลยแต่จะมีน้องคนหนึ่งของผมตอบเหมือนกันเป๊ะก็คือน้องโชกุนคือผมกับโชกุนอ่ะเราตอบอากาศหนาวไป Proxy มันฤดูหนาวตรงไหน
เขียนที่ตัวเองชอบแล้วมันร้อนยังไงพ็อกซี่ พวกเราร้อนไป มันจะมีความคอนทราสต์ตรงที่วงเราจะมีความสดใสแต่ว่าเสื้อผ้าเราอ่ะมันจะมีความวอร์มความอบอุ่นอยู่อ่ะเพราะว่าเสื้อผ้าเราค่อนข้างหนาแล้วก็รู้สึกว่าพ็อกซี่ทั้ง6คนอ่ะเป็นวงที่เหงื่อเยอะมากซึ่งตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์ทิชชู่นะครับยังเข้าได้นะฮะคือเราแบบใช้ทิชชู่กันเยอะมากแล้วเหงื่อแบบกระจุยกระจายมากเลยรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้ววงเราเนี่ยเป็นหนุ่มหน้าหนาวที่เกิดมาในอากาศร้อนเฮ้ยวิกเตอร์เขียนซูชิเหรอใช่ yeah brother อันที่แบบเหมือนกันแล้วน่าตกใจสุดคือพวกแบบนี่แหละความเร็วเจ๋งมากเลยเพราะว่าเลขมันมีเยอะมากๆอะไรอย่างเลยครับ เพราะว่าพวกเราขับรถตาม ใช่ขึ้นทางด่วน ความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะตอบตรงกับพี่คิมอะไรเป็น60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าส่วนมากที่จะได้เหมือนกันก็คือสีครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามรู้สึกว่าพ็อกซี่ยังไงก็ต้องสีสันนะสีลุ้งอย่างนี้ครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือไทยแลนด์ที่เราแบบว่าได้คำตอบตรงกันผมรู้สึกว่าทำให้พวกเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วทีนี้พี่เอก็ได้ให้อีกโจทย์คือเป็นยูเซอร์บ้างทีนี้แบบว่ามุมมองของสมาชิกแต่ละคนที่มีต่อยูเซอร์เป็นยังไง นึกถึงยูเซอร์ไหมนะนึกถึงยูเซอร์ก็คือช่วงเวลาของวันสถานที่ฤดูกาลเมนูอาหารอุปกรณ์ครัวครับ นี่อะไรบ้าง จาน วัวตะหลิว เฟอร์นิเจอร์ฟู้ดประเทศอารมณ์สิ่งที่ร็อกซี่อยากจะบอกยูเซอร์ แต่สิ่งที่เริ่มจะเอามาลิงก์กันก็คือเป็นการเขียนข้อความหรือสิ่งที่อยากบอกยูเซอร์เนี่ยมาคนละ10 กระดาษก็คือคนละ10 แผ่นอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะเขียนมาเลยว่าเป็นรอยยิ้มเป็นความสุขเป็นความรักก็เขียนออกมา10 แผ่นครับแล้วก็เอามาแปะเรียงกัน สติค่ะ15อะไรเลยเสีย อยากให้เขาแบบมีความสุขอะไรเงี้ย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คนรักเขาจะพูดกันนี่หรอไหมเป็นสิ่งที่เขาห่วงใยกันเขาอวยพรกัน ทั้งหมดที่เราเขียนไปคือสิ่งที่ยูเซอร์บอกเราเสมอครับผมซึ่งเวลาพ็อกซี่ก็หวังดีกับยูเซอร์เหมือนกันครับเป็นความตั้งใจเดียวกันของทั้ง6 คนครับที่จะมอบให้กับยูเซอร์แล้วก็มันก็มีคีย์เวิร์ดหลายอย่างที่สามารถเขียนเป็นใช้ในเพลงได้อะไรเงี้ย มันเป็นแบบการเป็นห่วงอะไรการบอกว่ารักเลยที่ไม่ต้องใช้คำว่ารักเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนครับหลังจากที่เราทำโพสต์อิทไปอะไรเงี้ยที่แบบมานั่งเขียนอะไรเงี้ยแล้วก็เอาคำที่เหมือนกันเนี่ยมาดูแล้วก็เปรียบเปรยแบบให้ยูเซอร์เป็นแบบนี้เพื่อที่เราแบบจะได้เข้าใจแล้วก็เวลาแต่งจะได้แบบไม่ยากด้วยอะไรเงี้ยสนใจคำไหนก็มาดึงออกมาพวกเราก็ได้คีย์เวิร์ดอันหนึ่งออกมาเป็นแบบซิมโบลิกที่รู้สึกว่าเราอยากเปรียบยูเซอร์เป็นสิ่งนี้มากๆก็คือดอกไม้ครับผมใช่เฮ้ย ตาร้อนเหรอ มาแล้วมาแล้วเนื้อเพลง อันนี้นี่ตู้เดียวเพลงไม่ได้อ่ะมาเริ่มเลย การที่เราจะแต่งเพลงนี้มันง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจกันไม่ทะเลาะกัน ว่าแบบเป้าหมายเราคือแบบเดียวกันแบบนี้นะอะไรเงี้ยหาตรงกลางแล้วก็ทำมันไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมไม่เคยได้มีโอกาสทำแบบนี้เลยที่แบบทั้งถามเกี่ยวกับท็อปิกที่เป็น proxy เองด้วยหรือว่าท็อปิกที่เป็น user ด้วยซึ่งเรียกได้ว่าอันนี้เป็นแบบเกิดขึ้นใหม่มากๆแล้วก็เป็น special มากๆสำหรับการทำเพลงครั้งนี้เลยครับก็คือทุกๆคนเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกันแต่แน่นอนว่ามันมีจุดร่วมกันจุดหนึ่งที่ทำให้เราเป็นวงเป็น proxy เป็นเกมต่อเพลงไงจะบอก เกือบจะดีอ่ะ ใจเขาเป็นดอกไม้แล้วก็เรียบรอยยิ้มกันอะไรอยู่เพราะดอกไม้ยิ้มไม่ได้ ดอกไม้ยิ้มได้มีดอกไม้ที่ยิ้มได้ดอกหนึ่งดอกอะไรทานตะวันก็สำหรับการคิดเมโลดี้ผมว่ามันยากมากๆครับสำหรับเพลงนี้ด้วยครับเพราะว่าเพลงนี้time signature มัน68ใช่ไหมครับปกติมันคือ44ครับพอเราเริ่มได้โครงสร้างแล้วโอเคว่าเราจะเล่าเรื่องมูดแอนโทนประมาณนี้ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญกว่านั้นคือเราจะเริ่มเป็นพาร์ทของเมโลดี้ก็คือการแบบวางท่อนเลยว่าท่อนนี้เราจะร้องโน้ตแบบไหนทีนี้เนี่ย6คนก็จะมี6สไตล์ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ทุกคนแบบเห็นตรงกันอ่ะก็คือการเป็นว่า6คนนี้ต้องมีการแบบ improvisation ก็คือเป็นการแบบฟรีสไตล์ขึ้นมาเราจะเปิดดนตรีเนี้ยวนๆไปตั้งแต่แบบอินโทรจนถึงจบฮุกแรกแล้วให้ทั้ง6คนเนี่ยลองฮึมฮัมมาเลยจะบางคนจะพูดเนื้อไทยพูดเนื้ออังกฤษ
ให้เธอได้รู้ว่าในคนหนึ่งคอยอยู่ข้างเธอ แต่ละคนก็ขึ้นมาเวิร์สจนจบฮุกหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อัดทุกคนแล้วเมื่อกี้ก็มานั่งฟังกันว่าท่อนไหนใช่ของแต่ละคนแล้วก็เอามาผสมรวมกันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรมาคุยกันว่าเราชอบแบบนี้หรือว่าเอาพาร์ทของคนนี้มาผสมกับพาร์ทคนนี้เอาพาร์ทคนนี้มาผสมกับพาร์ทคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับเอามาประกบกันทั้ง6คนเป็นรูปเป็นร่างครับจากนั้นก็จะเริ่มเนื้อแล้วครับใช่ฮะอย่างก่อนที่ประสบการณ์เนี้ยเขาก็แบบมีท่อนเนื้อที่แบบอยากได้เป็นท่อนสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็มีในหัวของเขาแล้วฮะก็ใส่แบบก็ได้เนื้อมาบ้างแล้วบางท่อนอะไรเงี้ยครับ ก่อนแต่งฮุกหนึ่งไปแล้วผมก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่แต่งฮุกแล้วกันไม่ยุ่งกับฮุกแต่งเวอร์ส1เวอร์ส2ดีกว่าไหนช่วงนี้แบบไปเวอร์ส2เลยดีกว่าแล้วก็อันนี้เป็นถามก่อนเวอร์3โชคดีจะไว้หลังฮุกใช่ที่อยากได้นะ เหตุผลที่ฉันทำอะไรทุกอย่างได้เพราะเธอ อยากวันนี้ฉันมีวันนี้ก็ได้นะเหตุผลที่ฉันนั้นมีวันนี้ใช่ไปเปลี่ยนรอบสุดท้ายก็เขียนไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรครับผมให้รู้สึกวายแล้วก็ฟีลไปกับมันอะไรเงี้ยแล้วก็ไอเดียมันก็จะค่อยๆตามมาเองครับผม พอพวกเราพ็อกซี่ได้เนื้อเพลงกับเมโลดี้มานะครับผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มใกล้สู่ความจริงแล้วมันเริ่มใกล้สู่ความสำเร็จแล้วครับผมก็มันทำให้เรารู้สึกเหมือนตอนที่เราเดบิวต์ครับผมแบบว่าฟีลคล้ายๆกันเลยเหมือนแบบเรากำลังจะทำสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจมาสำเร็จแล้วดีใจมากๆที่ได้เห็นเพื่อนๆบางคนได้ทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำอะไรเงี้ยก็ว่าแบบสนุกมากแล้วก็มันยิ่งทำให้เพลงนี้มีความหมายมากๆสำหรับยูเซอร์ครับผ่านมาเร็วมากๆเหมือนกันครับกับ3 ปีแล้วที่ครบรอบวงยังไม่รวมตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ซ้อมกันมาครับจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนเราขึ้นรถไฟเหาะเลยอะมันเบี่ยงมากๆเลยครับผมเพราะว่าแน่นอนว่ามันต้องมีแบบมีความสุขมีเศร้ามีท้อมีแบบว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยครับจริงๆตื่นเต้นแล้วก็แฮปปี้ตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้วนะครับเพลง Crazy Love เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนแบบได้รู้ว่าตอนนี้คือพวกเรา Proxy ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วจริงๆตอนนั้นชื่อวงเราได้โจทย์มาจากผู้ใหญ่ว่าให้เราคิดชื่อกันเองเลยแต่ขอธีมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ครับตีกรอบมาให้ก่อนนะว่ามันเป็นอะไรที่ลงท้ายนะครับว่า TC อะไรอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยแหละพี่เขาคิดคำว่า Trixie มาให้ก็มีชื่อวงหลายชื่อครับผมเสนอ Teen Town ก็เท่ดีเหมือนกันผมมาเสนอชื่อ Sigma ไปซึ่งถ้ามาปัจจุบันก็จะเป็น Sigma Boy แหละแล้วถ้า Sigma สมัยนี้อาจจะโดนล้อก็ได้แบบวง Sigma อย่างเงี้ยตั้งเป็นอัลฟานายอะไรสักอย่างครับผมจำได้ผมทำแบบพรีเซนเตชันแบบว่าใหญ่โตมากเลยอัลฟานี้นายมันมาจาก6 คนกับหัวนะดีแล้วที่ไม่ได้เลือกพวกนั้น เลือก Proxy ดีแล้วคือคุณไม่ได้เสนอชื่ออะไรไปเลยเพราะคุณเห็นด้วยกับกรนึกชื่ออื่นไม่ออกเลยครับนอกจาก Proxy ครับกรเขานึกถึงบอกว่าเหมือนสมัยที่เราเล่นเกมคอมหรือว่าคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเวลาที่เราจะเข้าเชื่อมเซิร์ฟเวอร์ครับมันต้องผ่านตัวกลางที่คำว่า Proxy ที่เป็นPROXY เป็นตัวกลางเชื่อมก่อนเรามาเปลี่ยนอัลฟาเบตตัด Y แล้วเติม IE ครับเป็นให้มันเหมาะกับเมมเบอร์6 คนเพราะว่าเรามีคอนเซปต์แบบหลายอย่างมากที่ค่ายวางไว้แล้วมันดีมากก็คือแบบสี64ครับผมตามสีลุ้งเลยแค่ตัดสีแดงออกไปก็รู้สึกว่าไอ้สี64เนี่ยมันเหมาะกับชื่อนี้มากเลยซึ่ง Proxy เนี่ยมันเป็นความแบบเปรียบเปรยสุดๆเลยครับเพราะว่าความหมายมันดีมากๆเลยครับเราคิดกันมาตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าถ้าเป็น Proxy เนี่ยเราจะเป็นตัวกลางที่คอยเชื่อมต่ออะไรบางอย่างกับ User ครับเราเลยเอาสิ่งนี้มาตีความว่าพวกเรา Proxy เองเปรียบเสมือนตัวกลางที่จะคอยเชื่อมความรักแล้วก็ความสัมพันธ์จากเซิร์ฟเวอร์บริษัทค่ายเราก็คือเหมือนบริษัทเซิร์ฟเวอร์ส่งลงมาผ่าน Proxy แล้ว Proxy ก็ส่งต่อความรักให้กับ User ชื่อแฟนคลับก็ตั้งขึ้นมาไม่ยากมากขนาดนั้นเมื่อชื่อวงมันชื่อ Proxy ครับก็เลยต้องเป็น User ครับดีใจแล้วหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเพลงแรกมาก็ยังแบบไม่ได้เปรี้ยงป้างขนาดนั้นคิมเป็นคนที่ไฟแรงแล้วก็คาดหวังเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นเพลงแรกเนี่ยที่ปล่อยไปเนี่ยโหมาเลย3 วัน 3 ล้านเลยแปลกครับผม
3 วันตอนนั้นแบบน่าจะยังไม่ถึงแสนด้วยมั้ง มันอาจจะยังไม่ได้ถึงเป้าขนาดนั้น ผมก็เข้าใจได้ว่าทุกอย่างมันแบบต้องใช้เวลา แค่ได้เดบิวต์ออกมามันก็สำเร็จแล้วครับในสำหรับเพลงแรกนะครับ มีตอนที่เดบิวต์แล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบมันหรือว่ามันก็แค่ปล่อยวะอะไรเงี้ยแบบมันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้อะไรเงี้ยผมคิดด้วยซ้ำว่าซิงเกิล1ปล่อยไปซิงเกิล2มันก็คงแบบไม่ดีมากหรอกแล้วก็แบบคงไม่ดีแล้วเขาคงแบบมาขอยกเลิกสัญญาเพราะว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเคยคิดอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ย จริงแล้วหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้อาจจะสวยหรูหรือว่าออกมาได้ราบรื่นอย่างที่ทุกคนคิดครับ ผมจำได้มันมีช่วงหนึ่งที่แบบพ็อกซี่ไปเล่นที่สยามตอนนั้นแบบมันดังมากๆเลยมันก็จะมีวงนักเรียนเขาจะชอบมาเล่นกันเลยก็เล่นไปวันหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีคอมเมนต์หนึ่งแบบคอมเมนต์ว่าเลยแหละเนี่ยเป็นบอยกรุ๊ปมาเปิดหมวกเนี่ยยูจะมาแย่งซีนของเด็กนักเรียนเหรอเนี่ยแล้วมันก็จะมีคนคอมเมนต์หลังจากนั้นก็บอกว่าแย่งซีนได้ไงคนติดตามวงนี้น้อยกว่าวงนักเรียนอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบก็จริงใช่เขาดังกว่าผมอีกใช่ภาพนั้นก็ยังอยู่กับผมครับแล้วก็รู้สึกว่าแล้วก็มาไกลครับจากวันนั้น ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่แบบ 2-3 เพลงเองตอนแรกกับพ็อกซี่อ่ะแต่ว่าพี่ทีมงานเขาบอกว่าขอแค่เราสู้ทุกคนก็จะสู้ไปกับเราครับผมก็เลยบังเกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับเพลงคนไม่คุยที่ทำให้ทุกๆคนอาจจะรู้จักเป็นที่วงกว้างมากขึ้นคำว่า proxy อย่างนี้ครับ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ จริงๆรู้สึกว่าเราเริ่มมีความนิยมมากขึ้นตอนซิงเกิลคนไม่คุยครับเรารู้ได้เพราะว่าเราออกอีเวนต์เลยครับ เมื่อก่อนเราแสดงที่ห้างมันก็จะมีชั้นใช่ไหมครับเมื่อก่อนมันก็จะมีแค่ชั้นล่าง ตอนที่ไปแสดงที่สามย่านคนมาดูแบบเต็มหมดเลยครับข้างล่างข้างบนแบบทุกชั้นเลย เราเห็นผู้คนมาเยอะมากๆเราก็ไม่คิดว่าคนจะแบบมาดูเราตอนแรกนึกว่าเขามาให้กำลังใจพี่ๆศิลปินแฟนคลับแบบท่านอื่นอะไรเงี้ย คนเยอะมากๆแบบเยอะมากๆเลยอ่ะจนแบบรู้สึกว่าเขามาทำอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงเราเสียงดังมากมันแบบตลกมากแบบวันนี้แบบก่อนวันปล่อยเพลงเราแสดงมีอยู่หย่มนึงอะไรอย่างเงี้ยพอปล่อยเพลง 2-3 วัน 4 วันอาทิตย์นึง2 อาทิตย์อย่างเงี้ยไปแสดงอีกทีนึงมาไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแบบผมตกใจมาก มันเป็นแบบภาพที่ก้าวกระโดดมาแบบไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต จบงานนั้นเราก็เริ่มเข้าโซเชียลแล้ว ตอนนั้นอยู่บนรถตู้ครับพ็อกซี่6 คนนั่นแหละเราคุยกันว่ามันมีคนทำเทมเพลตแฟนคลับเรานั่นแหละยูเซอร์ทำเทมเพลตแล้ว ตอนนั้นเทมเพลตใน TikTok เนี่ยเริ่มมาเฮ้ยเพลงเราเริ่มดังนี่หว่าแล้วคุยกับเพื่อนๆแบบเฮ้ยมันมาตอนนั้นทุกคนแบบตื่นเต้นมากทุกคนดีใจมากเฮ้ยคนนี้เล่นเพลงเราเฮ้ยพี่คนนี้เล่นเพลงเราเฮ้ยคนนี้เล่นเพลงเรา เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้เราต้องรีบเล่นแล้วรีบเล่นเลยทุกคนก็เลยลงแบบแทบจะวันเดียวกันหมดเลยครับเทมเพลตคนไม่คุยครับ ก็ต้องขอบคุณแบบพี่คนนั้นมากที่แบบทำเทมเพลตนั้นมาคนเลยแบบรู้จักคนไม่คุยแบบเพียบครับช่วงนั้นงานก็เริ่มเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเหมือนเราก็ยังอยู่ในช่วงงงช่วงปรับตัวไม่ทันช่วงที่ยังออกอีเวนต์ไม่เป็นยังไปเล่นคอนเสิร์ตแบบยังไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นครับ เริ่มมีแบบว่าแฟนคลับมากขึ้นเริ่มมียูเซอร์หลายๆคนมาเป็นครอบครัวที่ใหญ่โตมากขึ้นครับผมไลฟ์คนก็มาดูเยอะมากขึ้นผมจำได้เลยว่าช่วงที่ไลฟ์แบบหลังคนไม่คุยคนเข้ามาในไลฟ์แบบเป็นเกือบ10,000 กว่าคนแล้วผมตกใจเลยผมแบบฮะมันเยอะกว่านี้วะ เยอะมากแล้วผมแบบไม่ได้ไลฟ์ทำอะไรเลยผมไลฟ์กินข้าวไลฟ์กินสลัดเหมือนแบบสมัยก่อนที่แบบคนดูน้อยๆผมรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วมันก็แบบว่ามันดีใจมากๆครับมันแบบมันไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเราแบบทำได้แล้วเหรอวะเฮ้ยเรามีเพลงฮิตกับเขาแล้วเหรอวะตอนนั้นแบบยังตกใจจริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ยังแบบว่ายังแบบแอบอึ้งๆงงๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราแบบว่ามีเพลงดังแล้วนะวันนั้นก็ว่ามันเป็นโชคชะตามันเป็นไทมิ่งที่ถูกต้องมันเป็นทุกๆอย่างที่แบบบรรจบกันพอดีทำให้เกิดเป็นคนไม่คุยกับที่ทุกคนรู้จักกันครับก็ต้องขอบคุณแบบเพลงคนไม่คุยแล้วก็ต้องขอบคุณแบบยูเซอร์ขอบคุณพี่ๆในวงการทุกท่านที่แบบมาเล่นเพลงมาฟังเพลงคนไม่คุยอะไรเงี้ยแบบนั่นคือจุดเปลี่ยนเลยก่อนว่าช็อต snap ที่มันเปลี่ยนชีวิตในชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าสำหรับก่อนคือคนไม่คุยคือหนึ่งในช็อตเปลี่ยนชีวิตก่อนแล้วพอเพลง2มันดังเนี่ยเราก็มีความกดดันในเพลงต่อๆมาที่จะออกครับผมแล้วก็เพลงต่อมาที่ออกเป็นที่ไม่รักก็ดีครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงช้าที่ทุกคนแบบให้การตอบรับดีมากซึ่งก็ดังตามเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ที่เธอไม่รักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจเป็นเพลงที่เราเริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันยังมาอยู่อะยอดมามากแล้วก็เริ่มมีงานเริ่มมีพรีเซนเตอร์เข้ามาอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็กุนก็แอบคิดว่าเฮ้ยมันจะไปถึงเพลงที่4หรือเปล่าวะอย่างเงี้ยแบบขึ้นยาวๆเลยเปล่าวะอย่างเงี้ยจริงๆเราคิดว่าความกดดันที่นี่มันคือความกดดันของตัวเองครับผมว่าเราจะทำอะไรให้แบบว้าวขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราอยากเซอร์ไพรส์แฟนคลับเขาเรื่อยๆครับผมพอเพลงที่4ปุ๊บอะอันนี้เกินก่อนว่าเพลงสถานะเบอร์เพลง4อะเป็นเพลงที่โคตรเวิร์กในการโชว์นะครับทุกคนชอบมันมากๆผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มันทำงานได้ดีมากเวลาที่เราออกอีเวนต์อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าทุกคนแบบสามารถแบบร้องเพลงตามเราได้แบบชัดมากครับชัดมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่ายอดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เยอะมากครับยอดวิวอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยพวกเราไม่ได้กินยอดวิวเป็นอาหารนะแต่หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าคนมาฟังเพลงนี้เยอะไหมอะไรอย่างงี้เฉยๆนะครับสถานะเบอร์ก็เริ่มดรอปลงมาแล้วก็จะมีเพลงเจ็บอยู่อะไรก็เริ่มวิวเริ่มน้อยลงจากคนไม่คุยแน่นอนคุณต้องเข้าใจทำความเข้าใจอย่างดีเลยว่าชีวิตเรามันแบบมีขึ้นแล้วก็มีลงครับผมแบบมันเป็นเรื่องปกติมากๆของชีวิตแล้วก็พวกเราพ็อกซี่เองก็ไม่ได้แบบย่อท้ออะไรเลยแบบว่าตอนนั้นเราก็คิดแค่ว่าไม่เป็นไรมันก็ยังมีเพลง5เพลง6สักวันหนึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกก็ได้อะไรอย่างงี้ครับผมแต่ถ้าถามว่ารู้สึกเฟลไหมที่แบบมันมีช่วงขึ้นแล้วลงอ่ะถ้าสมมติจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยก็จะโกหกนะครับสำหรับองลีนะส่วนตัวนะครับองลีไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกไงนะแต่ส่วนตัวองลีรู้สึกว่าก็จะมีบางครั้งที่แบบมันออกมาไม่ได้ตามที่เราแบบหวังด้วยอะไรเงี้ยโมเมนต์ที่อยากจะเลิกไม่มีเลยครับก็รู้สึกว่าเราเอนจอยกับการทำงานนี้มาตลอดเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะดังกว่าเดิมหรือดังกว่าคนไม่คุยอะไรครับเราแค่รู้สึกว่าคนไม่คุยก็เปิดโอกาสให้เราเหมือนแบบทำผลงานเรื่อยๆได้แล้วเราก็ยังมีแฟนคลับที่เหมือนแบบน่ารักกับเราแล้วก็ชอบผลงานเราจริงๆเนี่ยแค่นั้นก็ผมก็ดีใจมากๆนะครับสิ่งที่เราแค่ต้องทำคือไม่ได้ทำให้เราดังขึ้นแต่เราทำให้มันมั่นคงขึ้นครับทีนี้เรามาวัดกันที่ตัวหน้างานและอีเวนต์ของเราดีกว่าครับผมเพราะว่าตราบใดที่ยังมีคนร้องตามได้ตราบใดที่ยังมีคนร้องเพลงไปกับเราตราบใดที่ยังมีคนแบบว่ายังมีคนจ้างเราอยู่นะครับนั่นก็เป็นคือว่าเป็นหนึ่งตัวตัดสินครับผมว่าพ็อกซี่ยังไปต่อได้หรือไม่ครับผมพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมอยากขอเวลาก่อนไป2025เนี่ยเราก็เปิดด้วยพรุ่งนี้เขาเลิกได้ไหมก่อนก็เป็นเพลงแบบเพลงช้าที่มีมีเดียมอะไรเงี้ยก็ทุกคนให้การตอบรับอย่างดีครับเหมือนรู้สึกว่าเรามีความแบบโตขึ้นทีนี้พอมาอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยครับก็มาถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเป็นเพลง Bad Shorty ซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงที่ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่เกินคาดมากๆทุกคนแบบให้การตอบรับดีมากคือต้องยอมรับว่าหลังจากเพลงคนไม่คุยต่อมาจนที่ไม่รักเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ทำเพลงมาเรื่อยๆอยู่ตลอดแล้วก็ตั้งใจกับทุกผลงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไซเคิลของศิลปินนะครับก่อนว่ามันไม่สามารถแบบพุ่งขึ้นสุดแบบพีคได้ตลอดเวลาแล้วครับแต่ Bad Shorty อ่ะมันคือช่วงที่เราอาจจะลงอยู่แต่ว่าแบบมันช่วยฉุดเราขึ้นมาได้เลยครับจริงๆเราคิดเป็นคนที่ชอบฟังแนวนี้มาตลอดครับผมไทยรีมิกซ์ไทยสามชาติเลยครับจริงๆชอบฟังมากตั้งแต่แบบช่วงมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในสุดวันนี้ก็ได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับเราซื้อลิขสิทธิ์จากเพลงหนึ่งเป็นมีเมโลดี้ที่เป็นมีมแล้วก็ดังมากๆเลยแบบมันก็ติดหูมากๆครับเพลงมันก็เลยเข้าถึงง่ายครับแบบฟังรอบแรกก็ร้องได้เลยอะไรเงี้ยครับการทำแซมปลิ้งเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมก็คือถ้ามันดีมันก็จะดีเลยแต่ถ้ามันไม่ดีก็จะเงียบหายไปเลยอะไรเงี้ยไม่คิดว่าเพลงโจ๊ะหรือว่าภาพลักษณ์ที่เราจะขายตลกมันจะแบบว่าเป็นที่ทุกคนแบบสนใจอะไรเงี้ยเพราะว่าซิงเกิลนี้เราแบบใส่สุดในเรื่องของความรั่วอะไรอย่างงี้คือถ้าเราอยากจะก้าวไปข้างหน้าครับเราต้องลองกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆดูเพราะว่าถ้าเรายังทำอะไรที่มันเหมือนเดิมครับผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมทีนี้เรารู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าที่เราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าเราสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าโอกาสหรือว่าจังหวะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมเราBad Shorty มันทำให้เห็นแบบภาพเหมือนตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งครับแบบว่าที่ตื่นมาแล้วก็เห็นมาคอยเช็คเทรนด์เรื่อยๆว่าตอนนี้เราเป็นเทรนด์ที่เท่าไหร่แล้วคือตอนนั้นคุณเห็นแค่ขึ้นแบบเทรนด์ที่10มันก็แบบดีใจมากๆแล้วแต่ตอนนี้วันนี้นะครับขึ้นที่1แล้วแบบรู้สึกดีใจมากๆแบบขอบคุณจริงๆครับแล้วก็มองไปทางไหนก็เริ่มเห็นเพลงเราเยอะมากขึ้นครับมันดีใจมากๆเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมานานแบบ2 ปีแล้วจริงๆครับผมมันก็ทำให้ชีวิตการเป็นศิลปินมันก็กระชุ่มกระชวยมากขึ้นครับผม Bad Shorty ดูเธอได้หน้าเราเธอได้โชว์ความแก่เฮ้ยเธอได้โชว์และ Bad Shorty
มามันก็เป็นแบบนี้ละลองฟังดูนะครับ ครับ โอเคพี่บอลก็เป็นโหลดชิมโร่โอเคตอนนี้ลิฟต์เริ่ม เธอได้ไปหรือเปล่า ครับผมก็พอเรามาถึงก็ได้ฟังเดโมก่อนครับ ก็เราก็ฟังแล้วก็รีเฟล็กก็รู้สึกว่าเราก็ภูมิใจกับผลงานเราครับเพราะว่าเหมือนแบบรอบนี้ก็เป็นรอบแรกที่เราทำด้วยมันก็ใหม่ด้วยแล้วมันก็ตื่นเต้นอะไรครับไม่คิดว่าเราทำได้ขนาดนี้ครับจริงดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ฟลอที่คิดก็เลยภูมิใจ ก็ดนตรีก็เหมือนใช้รายละเอียดมากขึ้นครับผมแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบสัก100%ครับ มีท่อนที่ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้น แล้ววันนี้เราก็จะทำให้มันเสร็จก็คือแบบเวอร์สหลังจากฮุกหนึ่งหรืออะไรครับแล้วก็การแบ่งท่อนครับ คือฮุก2ยังไม่ได้แต่เดียว2ยังไม่ได้ตอนนี้มันเข้ากันโอเคแล้วก็อย่างในวันเนี้ยห้องอัดก็สนุกครับผมเหมือนไม่ได้มาอัดเหมือนเรามาแบบแฮงเอาท์กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเฮ้ยยังไอ้ท่อนที่มันยังว่างๆอยู่ก็ลองแบบอิมพรไวส์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างท่อนร้องเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีตายตัวนะครับว่าใครร้องท่อนไหนอะไรบ้าง แต่ก็มีการเขาเรียกว่าอัดไปเผื่อไปก่อน เธอเหนื่อยไปหรือเปล่าดังดอกไม้ที่โรยรา ก็ในเนื้อเพลงนี้นะครับผมเราจะพูดถึงดอกไม้ครับผมซึ่งมันเป็นคีย์เวิร์ดที่พวกเราหยิบมาให้มันเป็นซิมโบลิกของแบบเพลงนี้เลยก็คือดอกไม้ครับผม เป็นดอกไม้ที่สวยงามบนโลกนี้เสมอก็เพราะเธอเสียงแหบมากนะครับพี่เชอร์ วันนี้ตัวเองเสียงแห้งมากแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมแบบว่า จริงๆคุณก็เสียงแห้งตลอดแล้วแหละแห้งทุกวัน ไม่ว่านานสักเท่าไรจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเศร้าคนเดียว อาจจะมีความกังวลนิดหน่อยเพราะว่าจำเนื้อไม่ได้นะครับแล้วผมไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าไปนะผมใช้แบบอุปกรณ์จอใหญ่มันก็เลยหนักเป็นพิเศษบางทีถือมันต่ำกว่าแบบสายตาผมก็ร้อนมันต้องดูนะครับเพราะดูอ่ะฟีลลิ่งมันหายนะครับเดี๋ยวถ้าแบบไปซ้อมไม่ดีๆวันนี้แล้วเดี๋ยวแบบอัดอีกรอบนึงน่าจะแม่นแหละครับ มันช่างสวยกว่าสิ่งใดที่เคยได้เจอ ในห้องอัดตอนนี้ก็เป็นดราฟเฉยๆครับก็จะอัดคร่าวๆว่าประโยคนี้เราอยากได้ accent ไหน I find just wanna know ฉันพร้อมรับฟังสักเรื่องราว เป็น process ที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราอยู่ในกระบวนการทำเพลงครับซึ่งเรายังไม่เคย experience อย่างนี้มาก่อนผมก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานทำเพลงนี้กับเพื่อนๆอีก5 คนครับผม ปลอบใจและซับน้ำตา ก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่สูงเหมือนกันสำหรับกรครับเพราะเอาจริงๆมันเป็นคนแบบเวสตันจมูกตันด้วยอะไรเงี้ย ให้วันพรุ่งนี้เป็นดังของขวัญของฉันและเธอ มันมีพาร์ทหนึ่งในฮุกที่กรแต่งไว้บางทีเราได้แค่แบบ creative idea แต่เราไม่สามารถร้องออกไปได้ด้วยฟิสิกอลของเราแล้วก็ให้คนอื่นร้องแทนก็เหมือนฮุกที่คิดว่าให้คนนู้นคนนี้ร้องแล้วน่าจะเพราะมากๆอะไร ไม่ว่านานสักเท่าไรจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเศร้าคนเดียว เราสัมผัสได้แล้วว่ามันเป็นเพลงที่แบบเราสร้างขึ้นมาเพื่อทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ใช้แบบหัวในการคิดเลยเราใช้หัวใจเราในการทำล้วนๆซึ่งหวังว่าเพลงนี้มันจะทัชชิ่งแบบว่าความรู้สึกของทุกๆคนที่ได้ฟังเพลงนี้ไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เราร้องรู้สึกแบบเราซาบซึ้งมากคิดว่าถ้าเราร้องบนสเตจวันแฟนมีตอะผมว่าผมต้องแบบต้องน้ำตาคลอแน่เลยอะไรเงี้ยครับใช่ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สำคัญกับพวกเรา Proxy มากๆแล้วก็เชื่อว่าจะสำคัญกับยูเซอร์มากๆเช่นกันครับผม เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกที่เราทำด้วยกันด้วยแล้วก็เพลงแรกที่เราทำให้user ทุกคนครับผม คืออย่างแรกเลยมันคือของขวัญชิ้นแรกที่พวกเรา Proxy มอบให้กับ user โดยที่แบบเราให้เพื่อแสดงความรักโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทนมาเลยเขาให้เรามาโดยตลอดครับผมฉะนั้นตอนร้องออกไปเราก็ร้องด้วยความรู้สึกที่เราอยากให้อะไรเขากลับไปเหมือนกันครับเป็นหนึ่งในของขวัญที่เราอยากจะมอบให้ยูเซอร์ผ่านบทเพลงที่พวกเราทั้ง6 คนช่วยกันแบบเรียบเรียงแล้วก็ช่วยกันแบบสร้างมันขึ้นมาจากศูนย์
เพลงนี้มันสำคัญเพราะว่าแต่งออกมาจากสิ่งที่พวกเราอยากจะบอกยูเซอร์จริงๆหวังว่าทุกคนจะชอบมันแล้วก็ตั้งตารอฟังมันนะครับ ถ้านอกจากเพลงนี้นะครับผมให้เลือกของขวัญอย่างหนึ่งให้ยูเซอร์ครับผมสิ่งที่คุณจะเลือกให้ก็คือดอกไม้นั่นแหละ ดอกไม้ที่คุณปลูกเองนี่แต่ว่าต้องปลูกเป็นสวนเลยนะ กองทุนเลี้ยงชีพเลยกันหากองทุนดีๆสักอันหนึ่งให้ทุกคนแบบไปลงเงินนี้แล้วกองทุนนี้หวังว่าจะแบบให้ปันผลทุกคนไปเรื่อยๆตลอดชีวิตของพวกคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เวลาครับเพราะคนเชื่อว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีเงินแล้วมันซื้อได้หมดเลยอะยกเว้นเวลาครับถ้ามีเวลาแบบไร้ขีดจำกัดแล้วก็จะได้เอาไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็ได้เจอกันบ่อยๆเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมีข้าวกินแล้วก็มีบ้านครับแล้วก็มีการศึกษาที่ดีครับแล้วก็มีเสื้อผ้าใส่ครบ ประกันสุขภาพให้ยูเซอร์ทุกคนยูเซอร์เราก็ใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วงเหมือนกันถ้าวันไหนที่ป่วยเนี่ยก็รีบไปโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไง ฟูกให้ครับในทุกๆวันนะครับเวลาที่เราแบบต้องออกเดินทางไปผจญภัยต่างๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับเราจะต้องกลับมาที่บ้านของเราเสมอผมรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะพอได้นอนเจ้าฟูกตัวเนี้ยรู้สึกว่าเขาต้องผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย ในระยะ 3 ปีของ Proxy ครับก็เกิดขึ้นเยอะมากเริ่มจากการที่ได้จัดพรีเซนเตอร์ตัวแรกเป็นอะไรที่ตกใจมากทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ชินนะครับในการที่แบบขับรถอยู่แล้วเห็นตัวเองแล้วก็จะตื่นเต้นตลอดเวลาเจอแล้วก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ตลอดมีคอนเสิร์ต2 รอบเลยทั้งรอบแรกและรอบ2ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆสำหรับ Proxyถ้าจะจำไม่ลืมก็น่าจะต้องเป็นคอนเสิร์ตครับ คือเรามีคอนเสิร์ตครั้งแรกเป็นของตัวเองที่ Thunderdome มันเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราเอง6คนเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็พวกเราฝันว่าเราเนี่ยอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองครับผม ทุกคนตั้งใจซื้อตั๋วมาเพื่อมาดูเราอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็แบบ 3,000 ที่นั่งคือแบบทุกอย่างโซลเอาท์เร็วมากเราก็ตื่นเต้นมากเพราะเราก็ไม่รู้สึกว่าเราจะมีฐานแฟนแบบซัพพอร์ตเราหนาแน่นขนาดนี้คนเยอะมากตื่นเต้นมากๆอลังการมากๆเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่คิดว่าชีวิตนี้แบบไม่คิดว่าจะมีด้วยซ้ำครับคอนเสิร์ต2แบบมันเป็นคอนเสิร์ต2ที่เราจัดใหญ่มากๆที่ Impact Arena ใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นแบบคนดูก็คือเยอะมากน่าจะแบบ 9,000 คนหมื่นคนอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันต้องยิ่งทำให้เต็มที่กว่าคอนเสิร์ตแรกแล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรักมันมากๆเหมือนกันครับกับ2อีเวนต์นี้อะไรครับเราได้ไปเล่นต่างประเทศด้วยอะไรครับก็เป็นประสบการณ์ที่เจ๋งมากๆเลยแล้วก็ศิลปินทุกคนที่แบบอยากมีอัลบั้มของตัวเองซึ่ง Proxy ก็มี2อัลบั้มแล้วถ้าสมมติจบจาก Proxy องค์นี้ก็อาจจะหาประสบการณ์ที่มันโรลเลอร์คอสเตอร์ขนาดนี้ไม่ได้แล้วครับผม ถ้าจะจำไม่ลืมโมเมนต์ที่ได้เป็น Proxy ครับได้ใส่หน้ากาก Proxy ได้เป็น Victor Proxy ก็เปลี่ยนชีวิตผมกุลจะบอกว่าความทรงจำของชีวิตของกุลเนี่ยคือการเป็น Proxy เลยนะขอบคุณมากๆที่แบบว่ามี Proxy และขอบคุณมากๆที่ตัวเองได้อยู่ Proxy ทุกลมหายใจที่หายใจออกมาเป็นชกุล Proxy อ่ะคุณแบบจะจดจำมันไว้ตลอดในหัวใจก่อนว่าก็ต้องขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตการเป็นศิลปินของกอน Proxy มันไม่ใช่แค่6คนนี้ด้วยซ้ำครับมันคือเพลงทุกเพลงโปรดิวเซอร์ทุกคนทีมงานทุกคนรวมไปถึงยูเซอร์ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเรามาไม่ว่าจะอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกหรือว่าเพิ่งจะมารู้จักเราแล้วก็มีความรักแล้วก็อยากจะซัพพอร์ตเราก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกๆอย่างมากๆเลยครับเพราะ Proxy มันไม่ใช่แค่งานอดิเรกแล้วอะมันคือชีวิต Thank you and enjoy the show ที่มันคิดไม่ถึงเลยครับว่าเราจะมีวันนี้ได้อะไรเงี้ยครับมันเป็นความฝันของทุกคนด้วยครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยมันจะไม่มีเลยถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากแฟนคลับถ้าให้นิยาม user ของ Proxy นะครับผมก็จริงๆก็นิยามเหมือนกับที่คุณนิยาม Proxy เลยคือครอบครัวครับผมรู้สึกว่า user เป็นครอบครัวที่อยู่ข้างๆพวกเรา Proxy มาเสมอไม่ว่าพวกเราจะเจออะไรเขาก็พร้อมที่จะสู้ไปกับเราเสมอครับผมจริงๆ user สำหรับทีมเขาเปรียบเสมือนครอบครัวครับผมเป็นเสมือนเพื่อนพี่น้องหรือในบางมุมเปรียบเสมือนคุณครูเหมือนกันครับผมเป็นคนที่คอยเชียร์ส่งแรงกำลังใจให้เราแบบก้าวข้ามสิ่งต่างๆที่เราแบบไม่คิดว่าเราจะทำได้อะแต่ว่าเขาเชื่อในตัวเราอะมันมีใครสักคนนึงอะเชื่อในตัวเราก็มั่นใจมากขึ้นว่าเราจะทำมันได้ครับผม User สำหรับผมเปรียบเป็นร่างกายอ่ะเพราะว่าProxy จะขยับไม่ได้ถ้าไม่มี User ครับ Proxy แค่เป็นแบบน่าจะเป็น White Blood Cell หรือ Red Blood Cell User ก็เป็นร่างกายทั้งร่างกายนะครับเป็นเพื่อนแล้วกัน
เป็นเพื่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า proxy สบายใจกับการที่เราได้คุยกับ user ครับผมแล้วเขาก็สบายใจที่จะเล่นกับเราด้วยซึ่งมันอบอุ่นมากๆครับ user สำหรับกรเปรียบเสมือนน้ำมันถ้าพวกเรา proxy เป็นรถ user ก็เป็นน้ำมันถ้าพวกเรา proxy เป็นไข่เจียว user ก็เป็นน้ำมันเพราะว่า user เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนและทำให้เราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เรารัก ผมว่าเปรียบเสมือนสีที่ทำให้ proxy เป็นสีลุงนะครับเพราะจริงๆแล้ว proxy มีทั้งหมด6สีใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่า user คือนี่ครับก็คือสีแดงเพราะว่าเนี่ยอันนี้คือเริ่มจากผมใช่ไหมครับส้มเหลืองแต่ว่าสีแดงคือสีเริ่มต้นผมรู้สึกว่าก่อนที่จะมาเป็นสีส้มที่เป็นผมเนี่ยถ้าไม่มี user ครับ proxy ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ user ก็เปรียบเสมือนสีสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มให้ proxy เป็น proxy แล้วก็ทำให้แบบพวกเราเป็นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบ user คือแบบ 95% ของ proxy ครับส่วน 5% ก็คือ proxy หารกับทีมงาน proxy คือแบบ 1% เลยถ้าไม่มี user นี่ก็นึกภาพไม่ได้เหมือนกันว่าเราจะไปกันต่อยังไงครับเพราะว่าจริงๆ proxy 6 คนน่ะเราก็ต้องมีเรื่องที่มีการท้อมีการเหนื่อยอยู่แล้วเลยครับแต่ว่าหนึ่งในแรงขับเคลื่อนหลักๆเลยที่ยังทำให้พวกเราอยากจะลุกออกมาจากเตียงตื่นขึ้นมาตอนเช้ามาแต่งหน้าทำผมมาซ้อมตอนกลางคืนแล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยก็คือ user ครับขอบคุณก่อนแล้วกันครับที่จริงขอบคุณทุกอย่างเลยครับที่แบบทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้แบบทั้ง support ช่วยสตรีมเพลงช่วยติด hashtag ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่แบบสนับสนุนพวกเรามาตลอดต้องขอโทษด้วยที่บางทีแบบบางงานเราอาจจะเต้นผิดไปบ้างเลยครับแต่อาจจะดูไม่ออกหรอก อาจจะกรี๊ดอยู่แต่เราก็มีเต้นผิดบ้างก็ขอโทษด้วยครับแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นละกันนะครับผมในการที่จะได้ติดตามเรานะครับจะบอกว่า user เป็นแบบกลุ่มคนที่เป็นของ proxy ครับ ทุกคนคือครอบครัวของเราครับผมคุณรู้สึกว่าไม่อยากเรียก user ว่าแฟนคลับเลยหมายถึงว่าอยากใช้ข้อ user ไปตลอด user เป็นเท่ากับครอบครัวของเราอ่ะไม่มี user ก็ไม่มี proxy ครับผมจริงๆขอแค่ user แบบอยู่กับเราไปตลอดก็พอจับมือกันไปตลอดนานๆก็พอแล้วก็ user ชอบบอกเราว่าขอบคุณที่เกิดมาอย่างเงี้ย proxy ก็ขอบคุณเหมือนกันที่ user เกิดมาครับผมไม่ต้องขอบคุณที่คุณเกิดมาเพราะว่าอยากเกิดมาครับอยากเกิดให้ทุกคนได้เจอครับผมใช่ขอบคุณที่เกิดมาให้เจอเหมือนกันนะครับ userอยากจะขอบคุณ user ทุกๆคนนะครับที่เหมือนแบบ support เราแล้วก็รักเรามาตลอดครับ proxy อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี user ครับก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อ proxy แล้วก็หวังว่าทุกคนยังแบบตื่นเต้นทุกรอบที่เราออกเพลงใหม่หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราแล้วก็enjoy กับพวกเราเป็นนานๆ proxy ขาด user proxy ก็ไม่ใช่ proxy ขอบคุณชาว user ของคิมมากๆเลยนะครับอย่างที่คิมบอกไปหลายรอบครับผมว่าไม่มี user คือไม่มีพวกเรา proxy ในวันนี้ครับผมขอบคุณที่คอยเป็นแรงใจขอบคุณที่คอยผลักดันขอบคุณที่คอยเชียร์คอยตาม support เรามาตลอดครับผมขอบคุณที่ยอมให้โอกาสพวกเรา proxy ครับผมยอมติดตามพวกเรา proxy แล้วก็รักพวกเราครับผมเพราะว่าพวกเราเองก็รักทุกคนเหมือนกันครับผมแล้วก็ไม่มีทุกคนนี้ไม่มี user ไม่มี proxy ครับผมก็ขอบคุณ user ทุกคนนะครับผมที่ให้ความรักผมแล้วก็ proxy เสมอมานะครับผมก็ดีใจมากครับพูดและซึ้งเลยก็ตอนนี้ก็3 ปีแล้วนะครับuser มากๆนะครับขอบคุณที่คอยเติมเต็มฝันให้ผมนะครับผมดีใจมากที่ผมมีโอกาสได้กลับมาร้องเพลงอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่เชื่อมั่นให้ตัวผมนะครับแล้วก็เป็นความสุขของผมทุกๆครั้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเริ่มเดินทางไปกับผมนะครับแล้วก็ผมจะเก่งขึ้นแล้วกันครับแล้วก็รักยูเซอร์ครับ